สวัสดีค่ะวันนี้เรามาปั้นทะเลกันดีกว่านะคะโอ้ทะเลแสนงามนะคะอันดับแรกเราก็ต้องมีภาชนะก่อนสมมติว่าเป็นท้องทะเลนะคะอันนี้นะคะก็ขอให้น้องๆเนี่ยหาภาชนะประมาณนี้นะคะเบนๆหรือกลมๆหรือเหลี่ยมๆก็ได้นะคะแล้วเราก็จะใช้ดินน้ำมันสีน้ำตาลนะคะดินน้ำมันสีน้ำตาลดินน้ำมันสีเขียวนะคะส่วนน้ำทะเลเดี๋ยวคุณแม่จะใช้เป็นสลามนะคะเดี๋ยวเรามาปั้นชายหาดกันก่อนเลยค่ะสีน้ำตาลต้นมะพร้าวก็สีน้ำตาลเหมือนกันเวลาเราทับต้นไม้ง่ายอะค่ะทำแบบนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะตั้งเข้าไปตรึมใบก็ทำง่ายๆเหมือนกันใบมะพร้าวก็ทำง่ายๆเหมือนกันเลยค่ะก็ทำง่ายๆเลยค่ะยาวๆนี่อย่างนี้เลยนะคะร่มนะคะชายหาดสโนไวท์สโนไวท์ว่าไงจ๊ะซินเดอเรลล่าวันนี้เราร้อนมากอ่ะเราอยากชวนเธอไปเล่นน้ำทะเลเธอจะไปเล่นกับเราไหมอุ้ยเอาสิโอเคเดี๋ยวเธอเตรียมชุดเลยนะโอเคไปเร็ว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 ไปกันเราขอใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมได้ถ้างั้นเราขอเดี๋ยวเราแอบไปเปลี่ยนชุดก่อนนะโป๊ะไปห้องน้ำก่อนเราไปด้วยติ๊งมา
แล้วพวกเราพร้อมจะเล่นแล้วน้ำแล้วโอ้ยชุดเธอสวยจังเลยสีฟ้าชุดเธอก็สวยเหมือนกันสโนไวท์ป้าเดี๋ยวเราไปนั่งรอคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะนั่งรอคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะสโนไวท์ซินเดอเรลล่าเดี๋ยวคุณแม่จะทำสลามน้ำทะเลก่อนนะโอเคเรามารอกันอยู่ตรงนี้ก่อน